แต่ว่าพอไปดูในร่างกฎหมายของกรมการปกครองที่ตอนนี้กำลังเปิดรับฟังความเห็นอยู่ ก็เข้มขึ้นไปอีกนะ เช่นถ้าใครที่มีอาวุธปืนดัดแปลง อยากจะนิรโทษกรรมเอามามอบให้ทางราชการได้ถ้าใครที่มีปืนผิดมือคือจริงๆแล้วปืนออกใบอนุญาตได้แต่ผู้ครอบครองไม่ถูกต้องเอามาขอใบอนุญาตได้ถ้าใครมีปืนอยู่แต่ไม่อยากได้ไม่อยากมีละไม่รู้จะให้ใครต่อไปทำอะไรไม่รู้เอาไปมอบให้ทางราชการได้แต่ที่สำคัญก็คือพวกใบอนุญาตใบป .4 เดิมเนี่ยใบป .4 คือใบมีและใช้ถูกไหมฮะถูกต้องครับเก็บไว้ที่บ้านอย่างเงี้ยมีใบป .4 ได้ครับไม่ใช่พกออกไปนะคือปืนทุกกระบอกนะครับเมื่อซื้อแล้วเนี่ยจากป .3 จะต้องมาออกป .3 คือขออนุญาตซื้อครับป .4 คือมีและใช้ครับแล้วก็12คือพกนะเดิมเนี่ยใบป .4 ไม่มีอายุถูกไหมถูกต้องครับได้แล้วได้เลยใช่ครับแต่ว่ามันก็จะผูกกับปืนกระบอกนั้นๆถูกไหมฮะถูกต้องครับต่อไปนี้เขาจะมีอายุนะเช่นสมมติว่า5 ปีอันนี้เทียบกันกับใบขับขี่อะไรอย่างนี้นะแล้วต้องมาทบทวนคุณสมบัติด้วยจะต้องมาตรวจสุขภาพด้วยคุณวิทยามองไงเรื่องของการทบทวนคุณสมบัติของผู้ครอบครองเนี่ยผมค่อนข้างเห็นด้วยนะครับเพราะว่าวันที่เขาขออนุญาตเขาอาจจะสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นะแล้วหลังจากครอบครองไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะผิดเพี้ยนไปก็ได้สภาพจิตใจเขาอะไรครับอันนี้แหละครับอาจจะผมเห็นด้วยนะตรงนี้แต่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะยุ่งยากทีเดียวแล้วคิดดูสิครับว่าไอ้ปืนเราที่มี6 ล้านกระบอกเนี่ยเรียกปืน6 ล้านกระบอกมาเพื่อตรวจสอบกำลังตรงไหนครับเจ้าหน้าที่ตรงไหนจะมาตรวจสอบใช้เวลาเท่าไหร่นะแล้วระหว่างการตรวจสอบเนี่ยปืนจะชำรุดเสียหายหรือเปล่าเพราะปืนกระบอกหนึ่งมันไม่ใช่ราคา2 บาท 3 บาทนะครับปืนราคาเป็นทุกวันนี้ปืนราคาเป็นแสนละเพราะว่ามันไม่ใช่แค่มาต่ออายุนะเขาให้จัดเก็บอัตลักษณ์ย้อนหลังด้วยใช่ครับสำหรับปืนที่นำเข้ามาใหม่แล้วก็ปืนที่5-6 ล้านกระบอกที่คุณวิทยาบอกเนี่ยผมเข้าใจว่าอย่างที่เราคุยกับเบิร์กสักครู่เนี่ยนะก่อนเข้ารายการเนี่ยครับก็คิดว่าอาจจะไม่ย้อนหลังเหมือนกับใบขับขี่ในทางกฎหมายน่าจะมีปัญหาคันนี้ก็นั่นแหละครับคือย้อนหลังก็มีปัญหาไม่ย้อนหลังก็มีปัญหามันมีปัญหาคือถ้าไม่ย้อนหลังก็ไปควบคุมไปของเดิมไม่ได้อยู่ดีถูกต้องส่วนย้อนหลังก็จะมีอุปสรรคทางกฎหมายว่ากฎหมายเพิ่งออกมากับคนที่เขาครอบครองอยู่แล้วถูกไหมใช่ครับคุณวิโรจน์มองไงนะถ้าสมมติว่าออกมาตามนี้เนี่ยมันจะบังคับใช้ย้อนหลังได้ไหมครับผมคิดว่ามันก็มีเหตุนะครับมันเราคงเอาไปเทียบกับรถยนต์เนี่ยหรือใบขับขี่รถยนต์เนี่ยแบบตรงๆไม่ได้แต่เบื้องต้นเนี่ยเอาเงี้ยผมเห็นด้วยก่อนผมเห็นด้วยอย่างยิ่งที่ใบป .4 เนี่ยจะต้องไม่ใช่ว่าได้แล้วตลอดชีพไม่ใช่แต่อย่างน้อยสมมติถ้าเกิดครอบครองมานานจนเป็นบุคคลเสมือนไร้ความสามารถแล้วหรือสภาวะทางจิตอาจจะมีความบกพร่องบางอย่างแล้วนะครับเช่นมีปัญหาทางด้านสุขภาวะทางจิตอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็ต้องถูกเพิกถอนใบอนุญาตหรือใบป .4 ได้นะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าใบป .4 เนี่ยที่มีและให้ใช้เนี่ยมันก็สร้างความอะไรล่ะเราแวดระวังให้กับสังคมอยู่พอสมควรถูกไหมถ้าเกิดคนที่ถือไม่พร้อมแต่ถ้าคนที่ถือพร้อมปัญหามันก็จะถูกจำกัดตัวลงถูกไหมดังนั้นเนี่ยการทบทวนตามวงรอบเนี่ยสมควรอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าจะย้อนหลังไหมผมคิดว่ามันก็ต้องมีระยะเวลาใช่ไหมมันก็ต้องมีบทเฉพาะการทางกฎหมายเนี่ยที่ไม่ใช่ว่าจะต้องทำให้เสร็จภายในไม่กี่เดือนอย่างเงี้ยคงจะไม่ใช่ก็แสดงว่าคุณไม่ได้เข้าใจถึงสถานการณ์ที่ปืนมันมีอยู่ประมาณสักถ้าที่ใช้งานได้ที่ตามที่ข้อมูลคุณวิทยาพูดคือ5 ล้านกระบอกเนี่ยมันคงไม่ได้ดีดนิ้วแล้วมันจบถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องให้ระยะเวลาแต่ไปเทียบกับเรื่องใบขับขี่ตลอดชีพได้แล้วไปละเมิดเขามากเกินไปเป็นภาระมากเกินไปคุณวิโรจน์ก็คิดว่าเทียบกันตรงๆไม่ได้เทียบกันตรงๆไม่ได้เพราะปืนมันร้ายแรงกว่าถูกไหมใช่ปืนกับรถคงเทียบกันตรงๆไม่ได้แต่ก็นักกฎหมายก็ต้องไปคุยกันว่าคุณจะเขียนยังไงให้มันมีบทบังคับใช้ย้อนหลังได้แต่ก็ไม่เป็นภาระกับคนครอบครองถูกกฎหมายมากเกินไปใช่ครับในขณะเดียวกันนอกจากผู้ครอบครองเป็นภาระกับผู้ครอบครองแล้วเป็นภาระกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ต้องตรวจสอบด้วยนะเพราะว่า6 ล้านกระบอกเนี่ยมันไม่ใช่ตรวจกันได้ง่ายๆนะครับเอากำลังที่ไหนมาตรวจครับใช้เวลาเท่าไหร่ซึ่งเรื่องนี้ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเขาก็ไม่สนุกเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นภาระใหญ่สำหรับพวกเขาใครจะเป็นคนรับผิดชอบใช่ครับตรงนี้ถูกไหมถ้าไปที่อำเภอในฐานะในทะเบียนท้องที่ไม่กำลังพอหรือเปล่าทะเบียนอาวุธปืนแผนกอาวุธปืนแต่ละอำเภอนะครับนี่อำเภอย่อยๆนะครับไม่พูดถึงในกรุงเทพมีเจ้าหน้าที่คนหรือ2 คน
ที่จะดูแลแล้วถ้าเกณฑ์เจ้าหน้าที่อำเภอมาทั้งหมดมาเพื่อทำงานอื่นเขาไม่ต้องทำ ฉะนั้นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ครับ แต่ถ้าจะตั้งโจทย์เรื่องลดอาชญากรรมเอาแบบนี้ก่อนนะเรื่องลดอาชญากรรมทั้งสองท่านก็ยังมองไม่เห็นคุณวิโรจน์คือมัน คือเรื่องใหญ่แต่ต้องทำแต่ต้องให้ระยะเวลาที่มันเป็นจริง หรือเป็นไปได้ให้กับหน่วยงานราชการคืออย่างนี้ ผมเสริมนิดนึงก็ต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาที่ออกใบอนุญาตกันเนี่ยเราต้องยอมรับกันตรงๆนะ ทั้งใบป .5 ก็ดีใบป .3 ใบป .4 ต่างๆ ก็ดี เราต้องการนะคนที่ซื้อด้วยความถูกต้องมีแต่คนที่แสวงหาผลประโยชน์จากใบอนุญาตเหล่านี้ก็มีนี่ฮะคือสังคมไทยที่ผมบอกว่าการที่คุณจะทำอะไรคุณต้องมีความรับผิดรับชอบหรือที่เรียกว่า accountability ด้วยไอตอนที่คุณกระจายใบอนุญาตกันนะครับที่เคยมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาด้วยนะครับว่ามีการหาผลประโยชน์แสวงหาผลประโยชน์จากใบป .5 ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยถูกตรึงเอาไว้นะครับตั้งแต่ก่อนปี 2535 ใช่ไหมฮะที่ตอนนั้นก็มีใบป .5 หรือใบอนุญาตให้ขายปืน335 ใบถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ปลดล็อกตรงนั้นในปี 2552 แล้วก็ใบป .5 ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนมาที่ระดับ 500 ใบเศษซึ่งตอนนั้นก็มีเสียงครหานะครับนะมีการวิพากษ์วิจารณ์นะจริงเท็จเป็นประการใดไม่รู้ว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์ด้วยใบหนึ่ง4 ล้านบ้าง5 ล้านบาทบ้างก็จนมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะแต่ว่าก็มีการชี้แจงนะครับแล้วก็โหวตผ่านกันไปนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยก็เลยทิ้งเป็นปริศนาอยู่ดีว่าตกลงมันมีหรือไม่มีอย่างไรแต่ก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งที่ปืนมันออกมาเป็นจำนวนมากเนี่ยใบอนุญาตออกมาเป็นจำนวนมากนะมันก็มาจากมาตรการของรัฐดังนั้นเนี่ยถ้าในอดีตเราอาจจะออกมาโดยที่เราไม่ได้คิดถึงความรับผิดรับชอบแปลกไหมเวลาราชการไทยอยากจะใช้อำนาจเนี่ยไม่คิดถึงความรับผิดรับชอบ วันนี้ก็ต้องมาเก็บกวาดปัญหาที่ตัวเองก่อขึ้นดังนั้นเนี่ยถ้าหน่วยงานราชการจะโทษว่ากำลังไม่มีกำลังไม่พอมาอดครวญผมเห็นอกเห็นใจแต่ก็ยืนยันว่าต้องทำไม่อย่างนั้นปัญหามันก็จะถูกปล่อยต่อไปแต่วิธีการเนี่ยมันต้องคำนึงถึงความเป็นจริงคำนึงถึงผลกระทบของผู้ครอบครองปืนสุจริตไม่ให้มีภาระที่เกินสัดส่วนเกินไปเอาง่ายๆคือต้องให้ระยะเวลาครับสำหรับคนที่ทำถูกต้องนะเมื่อวานผมเห็นอย่างน้อยๆ 2-3 กลุ่มที่ก็เริ่มมีข้อสังเกตว่าโอ้โหมันจะดำเนินชีวิตกันลำบากหนึ่งคือนักกีฬายิงปืนอันนี้ปัญหาใหญ่มากสองคือเจ้าหน้าที่รัฐที่อาจจะอยู่นอกเวลาราชการแล้วจะทำยังไงเพราะส่วนใหญ่หลายคนก็ใช้ปืนของตัวเองซื้อจากสวัสดิการใช่ไหมคุณวิทยาคิดว่ามันจะเกิดผลกระทบอะไรมากขึ้นถ้าสมมติว่าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้ต่อไปใบป .12 ก็ไม่ให้ป .3 ป .4 ก็อาจจะระงับไปก่อนขอกลับมาที่คุณวิโรจน์พูดเมื่อกี้เนี่ยมาตรการที่ต้องทำเนี่ยที่คุณเวลาวิทย์พูดแรกเนี่ยนะครับตอนนี้เราดูจากสถิติที่ก่อให้ความไม่สงบด้วยอาวุธปืนเนี่ยความรุนแรงที่เกิดขึ้นมันคือปืนเถื่อนนะปืนเถื่อนยอดปืนเถื่อนใน 23,000 เนี่ยเราก็ต้องกำจัดไอ้ตัวนี้ก่อนมาตรการเร่งด่วนนะแต่ขณะนี้รัฐบาลเนี่ยแกเหวี่ยงแหเอาปืนที่คุณอยู่ในสิทธิชนเข้าไปอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับแล้วไอ้ตรงนี้แหละทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐยุ่งยากเพราะต้องมาตรวจสอบอัตลักษณ์ต้องนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับทำไมไม่จัดการไอ้ปืนเถื่อนนี้ก่อนล่ะเพราะว่ามันเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนอยู่แล้วว่า 20,000 คดีต่อปีเนี่ยเอาตรงนี้สิแล้วไม่ต้องมีการตรวจสอบหรอกปราบให้มันจริงจังอย่างที่คุณวิโรจน์บอกตอนนี้พ่อค้าปืนเถื่อนไม่ได้ถูกเลยใช่ไม่ได้มีมาตรการอะไรไปเพิ่มเติมไปสอดโดยเฉพาะออนไลน์ที่ซื้อขายกันง่ายมากถูกไหมเซิร์ชตอนนี้ก็ยังเจอเลยทีนี้ในมุมมองของผมนะในมุมมองของผมแล้วคุยกันเนี่ยว่าพอเขาบีบพอรัฐบีบปืนที่มีถูกต้องอ่ะปืนมีทะเบียนมากๆเนี่ยเขาขอไม่ได้แต่เขาจำเป็นต้องใช้อ่ะชีวิตคนมันมีความสำคัญนะเขาจำเป็นต้องใช้ขอปืนไม่ได้ขอป.3 ไม่ได้แล้วชีวิตเขาเสี่ยงเขาทำไงครับเขาต้องไปพึ่งปืนเถื่อนเห็นไหมครับก็ต้องไปพึ่งก็จะมีคนแบบนี้ที่เยอะด้วยคิดว่าตัวเองมีความจำเป็นถูกต้องครับแล้วก็จากการที่ผมดูจากกลุ่มของพวกผมเนี่ยเขาบอกไงนะครับถ้ารัฐบีบคั้นมากๆเลยไอ้ปืนที่เขาจะเรียกเก็บเรียกอะไรนะครับเขาจะแจ้งหายแล้วจะถือเป็นปืนเถื่อนคือยอมแบบนี้เลยดีกว่าใช่แจ้งหายไปเลยแจ้งหายไปเลยแต่จริงๆไม่ได้หายไปไหนหรอกไม่ได้หายไปไหนแต่มีไว้เพื่อใช้เป็นปืนเถื่อนก็ยังดีถูกต้องนั่นแสดงว่ามาตรการที่รัฐกำลังทำเนี่ยเป็นการเพิ่มยอดให้กับปืนเถื่อนนะผลักปืนดีปืนที่มีทะเบียนเนี่ย
ปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยออกไปสู่ระบบปืนเถื่อนเท่ากับเติมยอดปืนเถื่อนจาก4 ล้านกระบอกอาจจะเป็น5 ล้าน6 ล้านกระบอกก็ได้ คุณวราวิทย์ครับผมเสริมตรงนี้นิดหนึ่งรู้ไหมฮะทำไมสถิติ 7-8 ปีย้อนหลังเนี่ยทำไมปืนที่มีทะเบียนเนี่ยถึงถูกใช้ในการก่อคดีอาญาน้อยที่สุดน้อยกว่ามีดเพราะอะไรรู้ไหมผมตั้งคำถามถ้าผมเป็นโจรผมจะไปก่อคดี หรือผมมีสันดานของความเป็นโจรเนี่ยผมจะใช้ปืนถูกกฎหมายไหมที่มันสอบกลับมาถึงตัวผม หรือสอบกลับมาถึง เจ้าของ บ้านใหญ่นายผมหรือเปล่าก็คงไม่ ผมก็ต้องหาอะไรล่ะปืนเถื่อนอะถูกไหมอ่ะเมื่อเทียบกับมีดนี่หยิบฉวยได้ง่ายนะครับไปที่ครัวหลังบ้าน แล้วส่วนใหญ่การใช้มีดเนี่ยผมเข้าว่าก็สัดส่วนจำนวนไม่น้อยแหละก็มาจากการบันดาลโทสะหรือการทะเลาะวิวาท ดังนั้นเนี่ยสังเกตว่าสถิติมันไล่กันแล้วระหว่างปืนถูกกฎหมายกับมีดเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็แสดงว่าคนที่ถือครองเนี่ยก็มีสติระดับหนึ่งฮะแต่ก็ต้องสังคมเรามันก็มีบ้างใช่ไหมที่คนที่บันดาลโทสะวิวาท อันนี้เราก็ไม่ปฏิเสธ แต่โดยสถิติอ่ะมันไม่ได้โหเป็นปัญหาใหญ่เมื่อเทียบกับปืนเถื่อน สมมุติว่าถ้าจะปราบปืนเถื่อน ที่บอกจะต้องมีนิรโทษกรรมหลายคนบอกเคยนิรโทษกรรมแล้วมันไม่ได้ผล ก็เพราะว่าเราไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างต่อเนื่องจริงจังไงพอนิรโทษกรรม1 ทีคนไม่เห็นจะมาส่งมอบเลยก็เลิก แต่ถ้าเกิดมันต้องทำอย่างนี้ครับนิรโทษกรรมครั้งที่1ปราบปรามกวาดล้างอ้าวผมแรกๆผมคิดว่าผมจะไม่มาส่งมอบใช่ไหม เดี๋ยวโดนเว้ย ไม่เป็นไรเปิดนิรโทษกรรมครั้งที่2วิโรธกลัวแล้วนะหวัดแล้วนะมามอบปราบปรามครั้งที่2นิรโทษกรรมครั้งที่3ปราบปรามครั้งที่3ทำอย่างต่อเนื่องฮะในการปราบปรามปืนเถื่อนหรือปืนผิดกฎหมายมันต้องทำอย่างนี้แต่อีกส่วนหนึ่งผมอยากให้เช็คมากๆคือปืนสวัสดิการเพราะที่ผ่านมาคือแล้วพออั้นในการซื้อขายปืนถูกกฎหมายนะไปงอกที่ปืนสวัสดิการปืนสวัสดิการนี่ง่ายมากผมมีตำแหน่งราชการผมมีเงินบางทีเงินไม่ต้องมีก็ได้ผ่อนยังได้เลยแล้วก็ซื้อในราคาถูกด้วยวันนี้รัฐบาลคิดจะเช็คหรือยังว่าปืนสวัสดิการซึ่งตอนนี้คุณรู้อยู่แล้วนะว่าใครใช้สิทธิ์ในการซื้อและปืนเหล่านั้นยังคงอยู่ในมือหรือการครอบครองของคนที่ใช้สิทธิ์ซื้อหรือไม่หรือซื้อมาแล้วเปลี่ยนมือซื้อมาแล้วเปลี่ยนมือนี่คือทะเบียนยังอยู่ในชื่อผมนะสมมุตินะแต่ปืนจริงเนี่ยไปอยู่กับคนอื่นแล้วหรือแกล้งหายแต่จริงๆไม่หายหรือเอาไปขายแล้วแต่ว่าทะเบียนยังไม่ได้ดำเนินการหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เช็คได้เลยแต่ปรากฏว่าก็เห็นเรื่องนี้เบามากเลยวันนี้จะมาเล่นงานแต่คนที่ถือปืนถูกกฎหมายอย่างเดียวอ่ะ